ระบบการศึกษาแนวจริงๆหรือความคิดของสังคมต่อเรื่องการศึกษาเพี้ยนไปหรือเปล่าครับคำถาม2ข้อนี้ผมตั้งขึ้นมาหลังจากได้ดูกระแสข่าวเรื่องมอร์เกจกับปริญญาวุฒิการศึกษาอันนี้เป็นใบปริญญาค่ะโชว์ใบปริญญาอันนี้เป็นใบปริญญาบัตรนะคะซึ่งใบปริญญาบัตรเนี้ยรับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการของประเทศอเมริกาค่ะแล้วก็ความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษ My name is เกตกมลเปลี่ยนสมัยI'm very happy to meet you today แรกที่เจอก็คือการนำเสนอตนเองเป็นภาษาอังกฤษก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากผมเคยเจอหลายคนที่เรื่องภาษาอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าเขาเก่งจริงๆแล้วอย่างที่เคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้อย่าใช้ระดับของภาษาอังกฤษเป็นมาตรวัดของความเก่งหรือความสามารถของคนนั้นแต่มีข้อแม้ถ้าคนนั้นเคยเรียนหรือจบนอกเราก็ต้องคิดภาษามันต้องเก่งในระดับหนึ่งไม่งั้นไม่มีทางที่จะจบได้ถ้าระดับของภาษาอังกฤษไม่ดีพอที่จะให้การนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษอยู่ต่างประเทศก็มันยากมากว่าจะจบได้เนื่องจากว่ายิ่งตอนนี้มีส่วนใหญ่ของคะแนนที่ให้ไปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการนำเสนอมันต้องขึ้นอยู่กับภาษาด้วยภาษาเป็นปัจจัยที่สำคัญแต่ทีนี้ผมไม่อยากจะโฟกัสตรงมอร์เกจมันเป็นแค่ผลข้างของปัญหาใหญ่ปัญหาหลักคือทำไมถึงจุดนี้ที่เราคิดว่าเราต้องเสนอวุฒิการศึกษาปลอมกว่าจะได้ก้าวหน้ากับชีวิตทำไมเรื่องสวถึงต้องเป็นศาสตราจารย์ที่จะรับตำแหน่งนี้ผมว่านะแล้วนี่คือแค่ความคิดของผมถ้าเราเน้นตรงจริยธรรมความสามารถแล้วสิ่งที่คนนี้มาช่วยสังคมได้เป็นจุดเด่นเป็นจุดที่สำคัญเป็นคุณสมบัติที่เราควรพิจารณามากกว่าวุฒิการศึกษาเท่านั้นถามหน่อยรู้จักใครบ้างที่ถึงแม้ว่าเขาไปมหาวิทยาลัยที่ดีจริงๆเขาไม่ได้ร่างวิทยานิพนธ์เองเขาจ้างคนมาทำมีมือปืนรับจ้างเยอะแยะมากมายถึงแม้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงหรือไม่นี่คือสิ่งที่มีวุฒิจริงเคยทำมาแล้วถามหน่อยว่าคนที่จ้างคนมือปืนรับจ้างมาทำวิทยานิพนธ์ถ้าเทียบกับคนที่รับวุฒิการศึกษาปลอมมันต่างกันแค่ไหนผมคิดว่าปัญหามันอยู่ที่ความสำคัญที่เราให้กับเรื่องวุฒิซึ่งมันจะโยงกลับมาที่เรื่องแรกที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือระบบการศึกษามันเน่าทำไมสังคมต้องให้ความสำคัญเยอะขนาดนั้นกับเรื่องวุฒิการศึกษาระบบการศึกษาทั่วโลกมันเน่าเรื่อง Ivy League School ที่สหรัฐ Harvard Yale Princeton พวกนี้หรือที่อังกฤษ Oxford Cambridge แน่นอนเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีมากมีชื่อเสียงแล้วถ้าดูวิวัฒนาการของการศึกษาของมหาวิทยาลัยเหล่านี้ก็มีผลงานที่ออกมามีผลลัพธ์ที่ออกมาที่ดีเลิศจริงๆแต่ถ้าเทียบเมื่อก่อนกับสมัยนี้เราเห็นสมัยนี้เรื่องธุรกิจเข้ามามากยิ่งขึ้นแล้วมหาวิทยาลัยมันกลายเป็นแบรนด์พอๆกับ Coca-Cola Pepsi ที่คนจะอวดกันได้แต่ถ้าเราขุดเข้าไปลึกกว่านั้นอีกนิดนึงมันไม่ได้หมายความว่าคนที่ได้วุฒิเหล่านี้เก่งกว่าคนที่ได้จากที่อื่นจริงๆแล้วถ้าอยากได้การศึกษาแล้วถ้าอยากได้ทักษะความรู้มหาวิทยาลัยที่ดังที่สุดบนโลกเขาก็เอาสื่อเอาเนื้อหาของหลักสูตรเกือบทั้งหมดมาใส่ไว้อยู่ในระบบ MOOCs ซึ่ง MOOCs ก็เป็นระบบการเรียนการศึกษาเปิดให้สาธารณชนมาเรียนฟรีใครอยากจะไปเรียน Harvard Yale พวกนี้เขาก็เรียนฟรีได้หมดเลยแต่ว่าถ้าอยากได้วุฒิก็ต้องเสียตังค์วุฒิการศึกษามันไม่ได้เป็นเรื่องของความสามารถหรือความรู้แต่ถ้าอยากได้การยืนยันการประทับตราของยี่ห้อนั้นถึงแม้ว่าเป็น Harvard Yale หรือเป็น Oxford ก็ต้องเสียตังค์นี่คือความแตกต่างธุรกิจคือความแตกต่างพูดตรงๆถ้ามองระบบการศึกษาตอนนี้มันไม่ได้ทำเพื่อที่จะทำให้คนออกมาหรือผลิตคนเก่งๆมันทำเพื่อผลิตเงินให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่เราใช้เพื่อการสร้างหนี้สินให้กับนักศึกษาจะได้ใช้หนี้อีกหลาย10 ปีในอนาคตต่อไปดูสิผมมีลูกสาว4 ขวบ
ทุกวันนี้เขาก็เข้าโรงเรียนอินเตอร์ที่เอกมัยที่ดีมากดีเลิศจริงๆผมชอบมากระบบการศึกษาเขาจะมอง EQ มากของเด็กแล้วโรงเรียนที่เข้าปลุกทัศนคติที่ดีมากต่อทุกอย่างการเรียนการเป็นตัวของตัวเองแล้วก็สร้างความมั่นใจในฐานะที่เป็นคนเป็นมนุษย์ในสังคมซึ่งเป็นโรงเรียนที่ดีและน่าเสียดายมากเขาต้องเสียเพื่อนหลายคนเทอมหน้าเนื่องจากว่าพอเข้า K2 เด็กไทยซึ่งเป็นเพื่อนๆอยู่ในห้องเขามีต่างชาติประมาณ 70% แล้วมีคนไทยน่าจะประมาณ 30%เด็กไทยจำเป็นต้องออกก่อนเพราะว่าเขาจะแบ่งระหว่างคนไทยกับต่างชาติถ้าต่างชาติเข้าโรงเรียนดีๆเข้าง่ายแต่ถ้าเป็นเด็กไทยเขาจะแยกออกมาแล้วเกณฑ์ที่เขาตั้งมาสำหรับเด็กไทยที่จะเข้ามันค่อนข้างสูงไม่ใช่แค่นั้นผมฟังจากคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่กำลังจะให้ลูกเข้าโรงเรียนอินเตอร์บางแห่งในกรุงเทพเนื่องจากว่าเป็นเด็กไทยก็ต้องเสียค่า donation เพิ่มเติมถ้าลูกอยากจะมีโอกาสที่ดีที่จะเข้าโรงเรียนแห่งนั้นได้ถามหน่อยจริยธรรมอยู่ตรงไหนนี่เหรอเป็นโครงการที่เรากำลังฝากลูกไว้เพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องจริยธรรมจริงมันเหมือนกับว่าคนไทยดูถูกกันเองไม่ต้องมีชาวต่างชาติมาด่าคนไทยอยู่บนรถไฟฟ้าดูระบบโรงเรียนอินเตอร์ในไทยนี้เองคนไทยกับคนไทยก็เหยียดกันเองแต่ถ้ามองในอนาคตผมว่ามีสิ่งที่ดีที่กำลังเกิดขึ้น2 ปีที่ผ่านมาทั้งผมแล้วก็ภรรยาเป็น CEO ของบริษัทเทคระดับอินเตอร์แล้วเราดูเรซูเม่ดู CV ของหลายพันคนแล้วผมพูดได้เลยว่าเรื่องวุฒิการศึกษาผมไม่สนใจผมจะมองว่าคนนี้เก่งอะไรบ้างเขาโค้ดได้จริงหรือไม่เขาโค้ดได้ภาษาอะไรบ้างแล้วที่สำคัญที่สุดเขามีประสบการณ์อะไรบ้างเขามีทักษะมนุษยสัมพันธ์อย่างไรบ้างนี่คือเรื่องที่สำคัญมากเรื่องภาษามันสำคัญด้วยเนื่องจากว่าลูกค้าอาจจะอยู่ต่างประเทศซึ่งเขาต้องเป็นคนที่ทั้งเก่งเทคเขาต้องมีทักษะแต่เขาต้องสามารถสื่อสารได้แล้วบริหารโปรเจกต์ได้เก่งแค่ไหนถ้าโค้ดได้แต่ไม่สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ก็ไม่มีค่ากับบริษัทไม่มีประโยชน์กับบริษัทถ้าดูทีมงานที่ภรรยากับผมสร้างขึ้นมาก็เราจ้างคนทุกชาติเลยถึงแม้ว่าเป็นฝรั่งมาจากเนปาลอินเดียพม่าเงินเดือนหลัก300,000ก็ยังให้กับคุณพม่าได้ไม่มีปัญหาขอให้เขาเป็นคนที่เก่งทำงานเป็นมีทักษะแล้วสามารถสื่อสารได้ชัดแล้วผมบอกได้เลยว่าพม่าเขาเก่งมากนะเขามีสังคมเนื่องจากว่าจะมีปัญหาในประเทศเขาแต่เขาสร้างเป็น Telegram Group มาช่วยกันได้ทักษะพอที่จะได้งานระดับอินเตอร์ที่1สามารถอยู่ต่างประเทศได้2สามารถนำเงินกลับไปช่วยครอบครัวกันได้ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วตอนนี้เห็นคนพม่าเยอะมากที่มีทักษะระดับโลกในเรื่องเทคที่สามารถกระจายไปทั่วโลกไปทำงานแล้วได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงยิ่งดูเรื่อง AI กำลังเข้ามาตอนนี้เราสามารถใช้ AI ในการทำอีกหลายอย่างการศึกษาจะไม่มีความหมายถ้าพูดถึงเรื่องความรู้หรือสิ่งที่เรารู้เลยสิ่งที่เราสามารถวิเคราะห์ได้เนื่องจากว่า AI มันจะทำแทนได้ก็บทบาทของคนของมนุษย์มันจะเริ่มเปลี่ยนไปถ้าเรามองว่าวุฒิการศึกษาเป็นมาตรวัดของความรู้ที่คนนี้มีอยู่ก็อนาคตต่อไปจะไม่มีความหมายเนื่องจากว่าเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะสู้กับ AI ได้ฉะนั้นบทบาทของมนุษย์ต้องเปลี่ยนบทบาทของวุฒิการศึกษามันต้องแปลงในสังคมของเราขอให้เราพิจารณาคุณค่าที่สำคัญจริงๆแทนที่จะเป็นกระดาษใบหนึ่งที่เราเห็นว่าสำคัญเราน่าจะมองที่คนจริยธรรมความสามารถทักษะแล้วสิ่งที่คนคนนั้นสามารถทำได้เพื่อที่จะช่วยสังคมของเราพูดเยอะไปแล้วแต่สำหรับคนที่ดูคลิปของผมประจำจะเห็นว่าเป็นเกี่ยวกับภาษาการเรียนเป็นสิ่งที่ผม passion มากเรื่องการศึกษาเรื่องการเรียนแต่น่าเสียดายที่เราถึงจุดที่ว่าแทนที่จะมอง passion ในการเรียนเราแค่มองใบกระดาษวุฒิการศึกษาแล้วเราไม่มองถึงคน
ก็ถ้ามองเคสเหล่านี้อย่าด่าคนนะด่าระบบมันก็ต้องเปลี่ยนผมเจนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ